นี่เป็นสวนเสียวัดซื้อไว้4ไร่เอามาเบิ่งแบบอย่างเฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำนะครับปลูกนั่นปลูกนี่นี่ก็มะนาวนะครับมะนาวมะกอกนี่ตัวนี้น้อยก็เป็นน้อยแล้วนะครับมะม่วงพุ่นบักฮุ่งดอกฮากดอกเนี่ยบ่ได้ซื้อเลยครับไว้กินมะละกอครับดกครับตอนนี้หน่อยนึงดินี่คุณเป็นเศรษฐกิจพ่อเพียงนะครับว่าแต่มีทีมีทางอันนี้พุ่นเพิ่นมาบุกเบิกเอาไม้นะครับผมเก็บเงินเก็บทองแล้วก็มาซื้อทีแล้วก็มาเฮ็ดเศรษฐกิจพ่อเพียงนะครับแล้วก็มาซื้อโรงงานซื้อที่สร้างโรงงานเรียนวิศวะมากนะครับเสียวัดวิศวกรก่อสร้างก็ได้วิชามามาขายวัสดุก่อสร้างเก็บเงินเก็บค่ำได้ก็มาซื้อที่ซื้อทางเลี้ยงแพะปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่นเก็บเงินมาเครื่องชีวิตแล้วนะครับเรียนวิศวะมาเชี่ยวความรู้ก็เฮ็ดให้ได้มีเงินก็มาซื้อที่ซื้อทางทางของเจ้าของนะครับสิบกว่าไรสะเสียวัดฝนตกเมื่อคืนนะครับได้น้ำเกือบถึงครึ่งคนบ่ตกดนบ่บ้านห้อง3เดือนเสียวัดบอกเพิ่งตกได้ 2-3 อาทิตย์นะครับเพราะพายุมาปุ่นข้างในนู้นก็เป็นโรงงานเสียวัดนะครับเราบ่ค่อยมักกินเหล้ากินเบียร์เสียกินแต่น้ำซ่าครับฝนกระสีโต๊กอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งท้องฟ้ามืดมาอีกแล้วมูทรงไล่มาบอกว่าฟ้าอยู่เขาตัวเมื่อฝนตกครับปุ้นอยู่ไกลๆพุ่นแน่เพียนพร้อมตกอยู่ป่าอ
มองเห็นแต่ไกลๆตกอยู่ป่าพูนไหมเป็นขาวๆอยู่